เที่ยวกันอีกแล้วออกนอกสถานที่หนึ่งเนาะใช่วันนี้ไปไหนกันดีวันนี้ออกมาทัวร์เมืองเชียงใหม่กันเล็กน้อยไหนๆเขาก็รัฐบาลก็ใจดีปลดล็อกให้เราแล้ว ใดๆเนาะก็วันนี้มาเริ่มกันที่วัดก่อนเลยเพราะว่าจอดรถที่วัดนิสัยไม่ดีด้วยเนาะ วัดนี้นะคะที่เราพามากันก็คือวัดเกตการามนะคะวัดแรกว่ะพูดเหมือนจะมีหลายวัดแรกที่เรามากันวันนี้เนาะเดี๋ยวชมภาพกันบรรยากาศกันสักเล็กน้อยนี่นะคะวัดเกตถ้าใครคิดว่าหน้าตาคุ้นๆก็น่าจะเห็นวัดนี้จากกาสะลองสองปีบเนาะมันชื่ออะไรนะพลอยละครเรื่องนั้นอะกาสะลองสองปีบน่ะนั่นแหละเนาะทุกคนรู้กันแล้วก็อันนี้เป็นพระเจดีย์สวยเนาะสวยงามมากแล้วก็ถ้าสังเกตนะว่าพระเจดีย์จะมีความเอียงเล็กน้อยเนื่องด้วยเขาบอกว่าเป็นเพราะเจดีย์นี้เนี่ยสร้างเรียนแบบพระเจดีย์จุฬามณีที่อยู่บนสวรรค์ใช่ไหมชั้นดาวดึง something like that แล้วก็เลยต้องสร้างให้เอียงเล็กน้อยเพื่อไม่ให้มันตรงกันเกินไปใช่ไหมพลอยที่ถามว่าใช่เพราะก็ว่าใช่ ถูกแหละเพราะว่ารู้ได้อย่างไรเพราะว่าเราอ่านป้ายมาแล้ว เราก็เลยรู้เก่งมาก10แต้มเนาะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้จะมีไกด์ชาวเมืองคนเชียงใหม่มาคนลำพูนเหรอคนลำพูนแต่ว่าก็ใกล้กว่าเรานะดูเป็นเนทีฟกับเรามาพาเราเที่ยวด้วยแต่ว่าก็ยังรอพี่เขาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาขนมกินกันก่อนระหว่างรอดีกว่าFrom above, every day would seem turning into love song.ก็คืออันนี้คือข้ามสะพานขัวแขกเนาะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าภาษาเหนือภาษากำเมืองขัวแปลว่าสะพานเนาะอันนี้ก็คือเป็นฝั่งโน้นเป็นกาดหลวงอันนี้เขาเปลี่ยนเป็นคอนกรีตตอนที่เขาสร้างโรงเรียนเขาเลยมันเป็นให้เราเพิ่งมาเปลี่ยนไม่กี่ปีเนี่ยใครเป็นคนเปลี่ยนคะพี่รัฐบาลให้รัฐบาลเพราะมันสุกหรือเปล่ามันสุดแล้วมันก็โคมมากเอาแนะนำแขกรับเชิญก่อนวันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านนะคะมีพี่ภูกับพี่ผู้เนาะวันนี้จะมาคนเมืองจะมาสวัสดีเจ้าเนาะจะมาพาเราชมarea Old Town ใช่ไหมเพราะแถวนี้เขาเรียก Old Town ได้ไหมใช่ก็ได้แต่ว่ามันก็อยู่ชั้นนอกใช่แล้วก็อันนี้ที่เห็นอยู่ข้ามฝั่งนู้นไปก็คือกาดหลวงเราก็กลับมาที่วัดเกตอีกรอบหนึ่งพร้อมทีมงานเนาะเดี๋ยวให้พี่ผู้กับพี่ภูเล่าให้ฟังดีกว่าคนเมืองเล่าสตอรี่เรื่องวัดเกตให้ฟังอาจจะhistorically correct มากกว่าที่เราเล่าเรื่องเจดีย์ไปตะกี้ต้องข่าวมาเล่าเรื่องเจดีย์ให้ฟังมีอะไรคะเกี่ยวกับเรื่องชุมชนวัดเกตมีอะไรที่แบบน่าสนใจเล่าให้ฟังหน่อยความคูลของย่านนี้มันเป็นวัดหนึ่งวัดเนาะที่สร้างให้เกิดคอมมูนิตี้ชุมชนขึ้นมาแต่ทีนี้มันน่าสนใจก็คือว่ามันเป็นวัดคนเมืองอะที่มันมีวัฒนธรรมแล้วก็มีความผูกพันที่มันผสมผสานระหว่างทั้งแขก
ทั้งคนอังกฤษทั้งคนจีนที่เข้ามาทำการค้าตรงแม่น้ำปิงเนี่ยครับดังนั้นตรงฝั่งด้านหลังของวัดเกตเนี่ยมันเลยเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่มันเป็นร่วมสมัยเนาะแล้วก็มีเรือนเก่าๆที่ว่าเรือนแปรเนี่ยมันจะวางแปรติดกับถนนเลยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นถนนที่เป็นถนนการค้ายุคแรกๆเลยนะในการค้าไม้สักขนของมาจากแม่น้ำปิงต่างๆดังนั้นมันเป็นกึ่งตัวหัวแต่เนี่ยมันเป็นวัดชุมชนที่แบบว่าขันหลักให้กับแม่น้ำเพราะไม่ได้มองว่าแม่น้ำมันคือทางหน้าวัดไงนั้นก็เลยต้องหันหน้าไปด้านนี้ดังนั้นชุมชนก็อยู่ด้านเนี่ยแต่เต็มไปด้วยของคนที่มาทำการค้าไปหมดใช่ไหมครับถนนเส้นเนี่ยมันเลยเป็นถนนเจริญประเทศเจริญราษฎร์ที่เป็นถนนเชื่อมระหว่างการค้าแล้วก็เชื่อมกับลำพูนเนาะเป็นถนนโบราณแหละแล้วก็เป็นถนนเศรษฐกิจยุคแรกๆเลยแต่พอวันเราต้องอยู่ในการปกครองแบบสยามเนาะ2425อะไรเงี้ยครับก็เลยเขาก็มอบก็ใจดีเซ็นทรัลไลซ์เราในการให้รถไฟมาแล้วเขาก็ทำเส้นตะวันออกตะวันตกใหม่ขึ้นมาก็คือป่าเจริญเมืองมาถึงแม่น้ำปิงแล้วก็ข้ามมาก็เป็นถนนท่าแพตัดมาเป็นลาดดำเนินสร้างแกนใหม่สร้างแกนที่เราเข้าใจว่าวัดพระสิงห์เนาะเป็นแกนของเมืองจริงๆอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้ววัดพระสิงห์มันเป็นการเก่าแล้วมันก็เรือนก็อยู่คนละมันก็คือเป็นแกนใหม่ที่สยามสร้างดังนั้นคนในยุคเหนือจะเข้าใจเชียงใหม่ว่าเข้ามาจากตะวันออกของเมืองเนาะเข้ามาก็จะเจอเจริญเมืองเจอสันปักคอยเป็นน้ำปิงท่าแพแล้วก็หลังชนกับดอยสุเทพแต่ความจริงมันเป็นภาพใหม่ที่เกิดขึ้นครับผม น่าสนใจมากว่าใช่เพราะตรงนี้คือหลังวัดใช่ไหม ใช่ แต่ตะกี้ที่ประตูที่พาออกไปตอนแรกนี่เป็นหลังวัดแล้วก็เพราะว่าเหมือนคอนเซ็ปต์แบบอยุธยารัตนโกสินทร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบวัดหันหน้าเข้าแม่น้ำเนาะแต่อันนี้คือวัดนี้หันหน้าออกจากแม่น้ำอ่ะพี่พูดว่าไงนะตะกี้ เข้าใจมาโดยตลอดว่าอันนี้เป็นทางแบบข้างหน้าวัดเนาะแต่ไม่ใช่ ใช่บ่อย ใช่ เพราะมันติด ใช่ กับถนนอันนี้ ใช่ เนาะ หลังวัดนี่ก็คือออกการหลวง จะถามพี่ภูเฉยว่าแล้วแกนเมืองจริงนี่คือที่ไหนพี่ก่อนที่จะมีถนนตัด เห ผ่า นื น อใต้เหนือใต้ อ่ะฮะ คืออันนี้ต้องพูดถึงวิธีคิดเมืองเชียงใหม่เนาะเมืองเชียงใหม่มันถูกคิดแบบร่างกายมนุษย์อะทักษะเมืองดังนั้นมันก็มีประตู5ประตูซึ่ง5ประตูแทนเดือยคนเลยเว้ยก็คือหัวก็คือทิศเหนือก็เป็นประตูช้างเผือกใช่ไหมครับแขนซ้ายแขนขวาก็เป็นประตูเวียงสันดอกตัวสันดอกแล้วก็ประตูท่าแพขาก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็คือประตูเชียงใหม่กับประตูสวนปรุงอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยร่างกายมนุษย์มันแทนอย่างนี้ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นทิศที่เข้าเมืองคือประตูช้างเผือกแล้วมันก็จะมีวัดแรกคือวัดเชียงมั่นใช่ไหมก็คือเป็นวัดที่ใครก็ต้องเข้ามาก่อนเป็นวัดที่เป็นวัดแรกอะที่ใครเป็นคนสร้างเมืองนะพระยาบางรายเนี่ยมาทับตรงนี้ก่อนแล้วก็สร้างวัดนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มมาทำเป็นเมืองเก่าอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีวัดอยู่ใกล้ๆเช่นวัดล่ามช้างคือขี่ช้างเผือกเข้ามาประตูช้างเผือกล่ามช้างก็ตรงนี้มาทำวัดเชียงมั่นก็คือวัดเหมือนกับ Establish City เนาะถ้าเป็นชื่อภาษาไทยอ่ะใช่ไหมเชียงมั่นมั่นคง Stability อะไรเงี้ยแล้วก็ช้างม้อยที่เถิบออกมาใกล้ๆน้ำปิงเนี่ยก็เป็นที่ไปเป็นที่ฝังศพช้างก็คือช้างม้อยคือช้างตายใช่ไหมแล้วก็เป็นที่ขนซุงด้วยเพราะมันใกล้กับน้ำปิงดังนั้นถ้าเรามองในอดีตเลยก็คือมันเข้าข้างหน้าใช่ไหมพักช้างขนซุงช้างตายแล้วก็จะเราอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่มันไม่ใช่เมืองแต่ว่าเป็นฝั่งที่นอกน้ำปิงครับดังนั้นแกนเมืองจริงมันคือเหนือใต้น่าสนใจมากเลยสตอรี่นี้ชอบแต่มึงเราไม่ลืมนะเพราะว่ามันทำให้แบบพลาซ่าที่ควรจะเป็นพลาซ่าเมืองเข้าเช่นพลาซ่าทางพลาซ่าของประตูช้างเผือกก็ไม่มีละใช่ไหมมันเอาน้ำพุไปตั้งอย่างถ้าเกิดเราทะเลบอกว่าขึ้นเมืองเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แกนเมืองก็เข้าไม่ได้ก็ต้องเป็นเหมือนวันเวออกเพราะฉะนั้นมันพอเราโมเดิร์นไนซ์ด้วยสยามเนาะดังนั้นสยามก็จะให้เราเนี่ยเข้าเมืองแบบเนี้ยคือถ้าแพ้มันเคยเป็นทูเวย์ก็ทำให้เป็นวันเวย์ยิงแกนมาร้านที่เราเข้าใจคือร้านท่าแพที่มันยิ่งใหญ่ความจริงมันไม่ได้เป็นลานเป็นแกรนเนี่ยเป็นแกนของลานขนาดนั้นอะไรเงี้ยความจริงตัววังเก่าๆอย่างตอนนี้ที่เราขุดพบอะไรนะเวียงแก้วอะไรเงี้ยเนาะมันก็รีไลน์ออนเหนือใต้ไม่ใช่รีไลน์ออนตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันเป็นเพราะว่าตอนที่ล้านนาโดยตัวของโดยพม่าแล้วเป็นสภาวะที่เราก็เนื้อหอมมากเพราะอังกฤษไปครองพม่าแล้วก็ค้าไม้สูงสภาวะตรงนั้นเนี่ยคือเชียงใหม่แบบถูกทำว่าต้องเลือกกันเนาะว่าจะอยู่ฝั่งไหนจะเป็นยังไงแล้วเราก็ดันไปอยู่ฝั่งสยามก็มาลบทั้งสองอย่างคือลบพม่ากับลบความเป็นท้องถิ่นเราเพราะนั้นมันเลยมีหลายอย่างที่ไม่ connecting dot ในเมืองเต็มไปหมดเลยครับ
ล้านนาเนาะสมัยก่อนเราเรียกได้ว่าเป็นบัฟเฟอร์สเตทเนาะ จริง แต่ว่าตอนนั้นจะหาว่าเป็นสเตทก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีโมเดิร์นสเตทเนาะเราก็จะเป็นระหว่างพม่ากับสยามนี่แหละดังนั้นก็ ความน่าสนใจตรงนี้ด้วยนะแบบวันนั้นก็เพิ่งคุยกันเลยอาจารย์พูดคือแบบว่า อืม แล้วทำไมเขาถึงมอบช้างให้เราตราช้างหรือคำว่าช้างให้เราอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้แบบหัดถีอะไรเลยใช่ไหมมันคือซุ้งไงแล้วว่ามันเป็นการต่อกรระหว่างแบบการค้าไม้อะคือแบบเนี่ยคือรัดชั้นเนี่ยคือเส้นชัดๆเนี่ยฉันเลยเอาเชียงใหม่เป็นหัวเมืองของล้านนาที่ความจริงแล้วตอนนั้นมี potential ที่ลำปางก็จะเป็นได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เอามาให้เชียงใหม่เพราะว่าต้องการทำเส้นของให้ชัดเราว่ามันเป็นการดิวกับโคโลเนียลอังกฤษมากบริติชบิสเนสมากๆ ใช่ เขาเลยมาทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะการที่ตอนที่อังกฤษมาเป็นเจ้าอาณานิคมพม่าเนาะเขาก็จะมีทั้งอินเดียเพราะเขาเป็นอาณานิคมอินเดียด้วยใช่ปะเขาก็ขนมาเลยใช่ไหมคะทั้งอินเดียและชาวพม่าอะไรเงี้ยเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ดังนั้น จึงไม่แปลกใจที่เราจะเห็นวัดไทยวัดซิกเนาะ วัดใครใหญ่วัดธรรมะก็มี ใช่ แต่ส่วนใหญ่เราต้องเข้าใจว่าทั้งสองคนอะมาในนามของคนของบริติชเนาะดังนั้นเขาก็จะมาในเชิงของคราฟต์แมนชิพอะเขาก็จะมาในเชิงช่างอะไรเงี้ยซึ่งถ้าตอนเนี้ยที่เราไปท่าแพหรือไปช่างม้วยเราก็จะเจอวัดเก่าๆของพวกนี้อยู่นะแล้วก็เจอสถาปัตยกรรมที่มันคิดแบบตะวันตกแต่ทำด้วยช่างพม่าและอินเดียอะไรเงี้ยมันก็จะมีความร่วมสมัยมากๆในตรงถึงท่าแพ น่าสนใจมาก ถ้าเกิดว่าเราสนใจเรื่องประเด็นแบบว่า การเมืองล้านนาสยามเนาะcolonization อุ๊ปส์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเชิญพี่ภูกับพี่ผู้มาเล่าให้เราฟังอีกเนาะได้ original story น่าจะดีกว่าเราไปอ่านป้ายแล้วเล่าเองตะกี้ เนาะโอเคขอบคุณพี่ภูกับพี่ผู้มากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวกันไปไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องของcolonization เรียกว่า colonization อาจจะไม่ PC หรือเปล่า ได้แหละ ได้แหละใช่ไหมเรื่องของการรวมศูนย์สยามล้านนาต่างๆเหล่านี้เนาะก็กดไลค์กดคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะได้เชิญพี่ปูกับพี่ปูมาเล่าให้เราฟังอีกเนาะดราม่าต่างๆของสยาม versus ล้านนาวันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันแล้วนะคะกดไลค์ subscribe and share เนาะแล้วก็ stay healthy until then I'll see you guys next time bye